อันนี้เอาเป็นได้หัวข้อเอาเนาะเอาเป็นได้หัวอันสุดท้ายห้ามหันหลังที่หนึ่งนี้จะมานำเสนอเรื่องการสถาปนาตัวสุโขทัยของข้อที่หนึ่งพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางปัญหาช่วยกันขับไล่ถอนสะบักลำโพงและสถาปนาตัวสุโขทัยซึ่งโดยมีพ่อขุนบางการหาขึ้นปกครองเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงและได้เปลี่ยนชื่อพระองค์เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนศรีอินทรา